สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะที่เรากำลังทำคลิปนำเสนออยู่เมื่อเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย 18 สิงหาคมท่านผู้ชมครับท้องฟ้ารุ่งสางของกรุงมอสโกตอนนี้มันกำลังดุเดือดเลือดพล่านเลยท่านผู้ชมและเป็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ กว่า 6 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดรนยูเครนนี่แหละครับได้บินออกจากแผ่นดินยูเครนเดินทางมาล้อมกรอบกรุงมอสโกอีกครั้งผ่านเวลาไปกว่า 6 ชั่วโมงท่านผู้ชมตอนนี้โดรนส่วนใหญ่เดินทางมาถึงและกำลังระดมกันสร้างความเสียหายมีรายงานโดรนบางส่วนมันกำลังทะลุทะลวงฝ่าระบบป้องกันของรัสเซียซึ่งประกอบไปด้วยหลายชั้นนะครับความเสียหายเพิ่งเริ่มจะปรากฏออกมาตามสื่อโซเชียลสนามบินหลักทั้ง4แห่งของเมืองเพิ่งปิดตัวลงขณะที่โดรนนี่แหละครับกำลังพุ่งเข้ามาในเมืองหลวงกรุงมอสโกอย่างไม่หยุดหย่อนเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วชุมชนขณะที่ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียเร่งยิงสกัดบางครั้งท่านผู้ชมครับเศษซากมันก็ตกลงมาใส่ที่อยู่อาศัยโดยตรงท่านผู้ชมครับโดรนยูเครนมันกำลังกรูเข้าหาเมืองต่างๆทั่วภูมิภาคกรุงมอสโกในขณะที่ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียต่างเร่งรีบสกัดกั้นก่อนที่มันจะเข้าถึงเมืองหลวงยังไม่มีรายงานว่ามีโดรนตัวใดนี่แหละครับไปถึงใจกลางกรุงมอสโกหรือไม่แต่เศษซากนี่แหละครับมันก็ยังตกลงมาสร้างเขตทำให้เกิดเพลิงไหม้ยูเครนยังคงพยายามฝ่าฟันเข้าไปยังกรุงมอสโกเมืองหลวงทั้งทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงทิศตะวันออก4ทิศทางมีรายงานกิจกรรมป้องกันภัยอากาศของรัสเซียกำลังปฏิบัติการอย่างหนักทั่วทุกภูมิภาคนี่แหละครับป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยังคงสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้อย่างเป็นระบบเส้นทางการบินของโดรนต่างๆเหล่านี้ดูเหมือนใช้เส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นซ้ำกับวันก่อนผ่านตุลาและลิยาซานนะครับซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปสู่กรุงมอสโกเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าตรู่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยังคงรักษาประสิทธิภาพได้นะครับมีรายงานเกิดผลกระทบบ้างแล้วบางพื้นที่จากการสกัดกั้นที่ดูเหมือนโดรนที่มันมีเป็นจำนวนมากเลยครับมันโอเวอร์โหลดไม่สามารถที่จะสกัดกั้นได้หมดรัสเซียได้สร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งรอบๆกรุงมอสโกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแต่ยูเครนก็ยังเพิ่มปริมาณโดรนโจมตีมากขึ้นเรื่อยๆเหตุการณ์ล่าสุดเช้าวันอาทิตย์นะครับต่อเนื่องถึงวันจันทร์อาจจะมีโดรนมากถึง800ลำในการโจมตีและวันนี้ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับมันมีรายงานตั้งแต่เวลา4 นาฬิกาเลยครับปริมาณโดรนมันเพิ่มขึ้นจาก400ถึง500ลำมันเดินทางมาล้อมกรอบกรุงมอสโกอีกครั้งท่านผู้ชมครับไม่แน่ท่านผู้ชมครับมันอาจจะมีทั้ง FP5 FP9 เหมือนที่เราทำคลิปนำเสนอก่อนหน้านี้นี่นะครับรายงานผลกระทบตอนนี้มันจึงเริ่มยังไม่มีรายละเอียดมากยังไม่เห็นผลกระทบมากมายคาดว่ารายละเอียดส่วนใหญ่ช่วงเย็นวันนี้นี่แหละครับ18 สิงหาคมมันก็จะเริ่มมีรายละเอียดความสูญเสียเพิ่มมากขึ้นตามมาในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับปูตินกำลังยกระดับสงครามเพิ่มมากขึ้นโดยไม่สนใจสันติภาพใดๆหรือความเดือดร้อนใดๆของประชาชนที่มีอยู่ในขณะนี้รายงานระบุนะครับว่าปูตินกำหนดให้ฤดูใบไม้ร่วงปี 2027 นี่แหละครับเป็นกำหนดการใหม่สำหรับกองกำลังรัสเซียในการยึดเขตดอนบาสให้ได้นี่แหละครับตามรายงานของนิวยอร์กไทม์ที่อ้างเจ้าหน้าที่ตะวันตกนี่แหละครับซึ่งเป้าหมายการยึดดอนบาสนี่แหละครับมันเลื่อนเข้าเลื่อนไปเลื่อนออกจนปัจจุบันนี่เลยครับเข้าปีที่4แล้วท่านผู้ชมครับหากเป้าหมายนั้นยังไม่บรรลุหลังจากระดมพลเพิ่มเติมเลยครับโอกาสสำหรับการเจรจาสันติภาพมันก็อาจจะมีมากขึ้นพร้อมๆกับการที่ขยายสงครามนี่เลยครับยืดเยื้อแบบไม่รู้จบก็มีโอกาสเช่นกันเจ้าหน้าที่กังวลด้วยความล้มเหลวนะครับว่าในสนามรบต่อเนื่องนี่เลยครับมันอาจผลักดันให้เคมลินยกระดับการเผชิญหน้าเกินกว่าแคว้นยูเครนเพื่อทดสอบความมุ่งมั่นของนาโต้และตอนนี้ดูเหมือนมันเริ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยแหละครับก่อนหน้านี้รัสเซียใช้โดรนยั่วยุนี่แหละครับตามมาด้วยเครื่องบินรบและตอนนี้มันเดินทางมาถึงการใช้ขีปนาวุธล่อนยั่วยุชาติยุโรปแล้ว
ล่าสุดท่านผู้ชมครับมีรายงานว่ารัสเซียตอนนี้สร้างฐานรับโดรนภายในระยะโจมตีของนาโต้สำเร็จแล้วมีรายงานเป็นภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันชัดเจนรัสเซียจัดตั้งศูนย์โดรนใหม่10แห่งใกล้เบลารุสและยูเครนโดยภาพถ่ายดาวเทียมเผยเห็นรางปล่อยอย่างน้อย10แห่งบางสถานที่เนี่ยนะครับสามารถเก็บโดรนได้มากกว่า 1,000 ลำตามรายงานในขณะที่รุ่นเจอราน2โดรนรุ่นใหม่นี่แหละครับโดรนเจอราน4โดรนรุ่นใหม่ของรัสเซียอ้างว่าสามารถโจมตีเป้าหมายได้เกือบไกล1,000 กิโลเมตรนะครับวอร์ซอเมืองหลวงของโปแลนด์ตอนนี้อาจตกอยู่ในระยะของโดรนโจมตีระยะไกลรุ่นล่าสุดของรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยเลยครับสร้างความตื่นตระหนกใหม่ทั่วนาโต้ไม่น้อยยุโรปกำลังเผชิญกับเครือข่ายโดรนของรัสเซียที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเดินเจอราน4เลยครับซึ่งก็เป็นโดรนเจ็ตมีความเร็วและกำลังยุโรปกำลังกลายเป็นเป้าของโดรนใหม่รัสเซียซึ่งออกแบบมาเพื่อโจมตีหมู่และระบบที่ยากต่อการสกัดกั้นมากขึ้นกว่าโดรนยุคแรกๆจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับรัสเซียส่งทั้งโดรนทั้งเครื่องบินมิก31รวมถึงขีปนาวุธแบบล่อนและแบบทิ้งตัวนี่แหละครับรัสเซียส่งล้ำน่านฟ้านาโต้แล้วกว่า70ครั้งในปีเดียวและปีนี้เพิ่มขึ้นอีก 30% กระจุกตัวดูโดยเฉพาะโรมาเนียนี่เลยครับป่าทึบด้านตะวันออกของโปแลนด์และแถบบอลติกกรณีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือโดรนลุกเข้าไปในโปแลนด์นี่เลยครับซึ่งนาโต้รับมือได้อย่างทุลักทุเลรวมถึงเหตุการณ์ขีปนาวุธล่อน KH-101 ในเหตุการณ์ครั้งล่าสุดท่านผู้ชมครับปูตินต้องการอะไรกันแน่เมื่อมีการวิเคราะห์กันดูเหตุผลหลักๆที่สำคัญที่ปูตินกำลังดำเนินการอยู่หนึ่งก็คือล่อให้นาโต้นี่เลยครับเปิดระบบป้องกันเต็มรูปแบบเพื่อประเมินขีดความสามารถที่แท้จริง 2. ทำให้การล้ำน่านฟ้ากลายเป็นเรื่องปกติจนชาชินนี่แหละครับเพื่อให้ยุโรปตั้งตัวไม่ทันในวันที่บุกจริงและเหตุผลที่ 3 ส่งสัญญาณข่มขู่โดยตรงว่าถ้าเผื่อนาโต้ยังสนุนจากยูเครนต่อไปนี่แหละครับก็ต้องรับผลที่ตามมานาโต้เสนอแนวความคิดกำแพงโดรนทอดยาวจากฟินแลนด์ถึงโรมาเนียท่านผู้ชมครับแต่ระยะทางเกือบ1,000 ไมล์นี่แหละครับมันทำให้ปิดทั้งแนวไม่ได้นะครับภาพรวม17 สิงหาคมยังชี้ว่าโดรนราคาถูกที่ผลิตครั้งละหลักพันนี่แหละครับสามารถถล่มระบบป้องกันจำนวนล้วนๆได้ไม่ว่าระบบนั้นจะดีแค่ไหนทางออกที่เหลือก็คือการป้องปรามแต่จนถึงวันนี้ท่านผู้ชมครับนาโต้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่ามาตรการตอบโต้ที่จะทำให้รัสเซียหยุดคิดในการที่จะลุกลามนั้นคือวิธีการใดท่านผู้ชมครับโปแลนด์กำลังกลายเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงมากที่สุดที่จะถูกรัสเซียลุกลามก่อนใครขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับกองทัพโปแลนด์ก็มีกำลังพลที่ใช้งานได้จริงเกินกว่า 200,000 นายในปัจจุบันหลังจากการเพิ่มกำลังทหารอีก 5,000 นายนับตั้งแต่ต้นปีมียอดรวมด้วยทหารอาชีพประมาณ 156,000 นายนี่แหละครับรวมถึงกองกำลังนาโต้นะครับที่ช่วยป้องกันอีกบวกลบ 40,000 นายซึ่งเทียบกับกองทัพของรัสเซียแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันยังเทียบกันไม่ติดขณะที่รัสเซียกำลังจะระดมทหารเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมครับมันมีรายงานข่าวกรองยูเครนตรวจพบสัญญาณว่ารัสเซียนี่แหละครับกำลังเตรียมการระดมพลครั้งใหม่ทันทีจากหลังการเลือกตั้งสภาดูมานะครับที่จะเกิดขึ้นวันที่ 21 กันยายนนี่แหละครับซึ่งคาดว่าจะเกิดในช่วงต้นเดือนตุลาคมการระดมพลครั้งใหม่อาจมีทหารใหม่มากถึง 500,000 นายนี่นะครับสาเหตุที่ทำให้ปูตินต้องเสียค่าใช้จ่ายทางการเมืองจำนวนมากเช่นนี้ก็คือความล้มเหลวของระบบการเกณฑ์ทหารรัสเซียรูปแบบการเกณฑ์ทหารแบบเดิมแบบสัญญาจ้างนี่เลยครับดูเหมือนช่วง2 ปีที่ผ่านมามันลดลงอย่างมากอันเนื่องมาจากว่าทหารส่วนใหญ่รับรู้เลยแหละครับว่าถ้าเผื่อเข้าไปในสนามรบนี่แหละครับโอกาสที่จะออกมาใช้เงินนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้การระดมพลครั้งแรกครั้งเดียวมันเกิดขึ้นในช่วงต้นสงครามปี 2022 ท่านผู้ชมครับมันก่อให้เกิดกระแสต่อต้านจากประชาชนอย่างกว้างขวางเลยแหละครับ
มันมีประชาชนจำนวนเรือนล้านอพยพออกนอกประเทศส่วนใหญ่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาเลยครับซึ่งก็เป็นกลุ่มแรงงานที่มีความสำคัญและตอนนี้ท่านผู้ชมครับภายหลังเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการใช้สัญญาจ้างในช่วง2ปี 2023-24นี่แหละครับซึ่งดูเหมือนจำนวนอัตราจ้างที่มากขึ้นนี่แหละครับช่วงแรกมันก็ได้รับความสนใจแต่ดูเหมือนผ่านไปสัก2ปีท่านผู้ชมอัตราจ้างที่สูงลิ่วนี่แหละครับดูเหมือนมันไม่ได้รับค่าจ้างรวมถึงทหารที่เข้าร่วมรบนี่แหละครับไม่ได้กลับมาจากสนามรบมันก็เลยทำให้สัญญาจ้างมันลดลงเรื่อยๆสุดท้ายท่านผู้ชมครับมันหาทหารทดแทนไม่ไหวหาทดแทนทหารไม่ไหวการสูญเสียเดือนหนึ่ง 3-4 หมื่นนายนี่แหละครับขณะที่มีการสมัครใหม่ไม่ถึง 30,000 นายสุดท้ายมันก็เลยต้องเป็นการระดมพลแบบภาคบังคับนี่แหละครับที่กำลังจะเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนตุลาคมท่านผู้ชมครับข่าวการเสียทหารใหม่ในสนามรบซึ่งมีอายุเฉลี่ยไม่ถึง24ชั่วโมงจากการที่ทหารเหล่านี้นี่นะครับไม่ได้รับการฝึกและต้องเผชิญกับสงครามโดรนที่ตรวจจับทุกความเคลื่อนไหวนี่แหละครับทำให้การเคลื่อนกำลังพลทั้งทหารและยานเกราะมันตกเป็นเป้าตัวเลขความสูญเสียทหารเดือนหนึ่ง 40,000 นายนี่เลยครับมันเป็นสัญญาณว่าทหารใหม่ที่เซ็นสัญญานี่เลยครับจะไม่ได้กลับออกมาและถ้าเข้าสู่สนามรบมันกลายเป็นผลกระทบสำคัญต่อการสมัครจนรัสเซียต้องเข็นแผนระดมพลทหารมาบังคับอีกครั้งแนวโน้มการขยายสงครามยุโรปนี่เลยครับมันกลายเป็นอีกเหตุผลสำคัญที่รัสเซียนี่เลยครับต้องเตรียมทหารเพิ่มการที่ประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาโลจิสติกคลังไวเดอรี่ที่ถูกทำลายและการขาดแคลนน้ำมันจนต้องต่อคิวเติมน้ำมันนี่เลยครับมันกำลังจะมารวมกันกับผลกระทบจากการระดมพลมันกำลังจะกลายเป็นปัญหาสะท้อนกลับไปให้ปูตินต้องแก้ไขและสั่นคลอนรัฐบาลของเขาซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมครับการขนทหารมาคุมเข้มมันจะยิ่งหนักหน่วงมากขึ้นและทุกสัญญาณความเคลื่อนไหวนี่เลยครับมันก็มีความเสี่ยงของการปฏิวัติตามมาแต่ดูเหมือนตอนนี้สัญญาณที่มีความเสี่ยงมากที่สุดและกำลังเกิดขึ้นใจกลางกรุงมอสโกนั่นก็คือเหตุการณ์ที่โดรนของยูเครนกำลังระดมถล่มกรุงมอสโกอีกครั้งซ้ำเป็นครั้งที่2ในรอบสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์เช้าวันที่วันอาทิตย์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็มีรายงานโดรนกว่า800 ลำและคาดหมายวันนี้ท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้นี่นะครับมันก็จะเริ่มมีรายงานความเสียหายว่ากรุงมอสโกในเช้าวันนี้ของเวลาประเทศรัสเซียเนี่ยเลยครับมันจะได้รับความเสียหายอะไรบ้างและเราจะทำคลิปนำเสนอในโอกาสต่อไปร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ